ฮีฮีฮาฮาปามหน้ากระป๋าแหง่มท่านคณบดีแพทยศาสตร์พูดถึงโรงพยาบาลสุทธาเวชด้วยความภาคภูมิใจครับชื่อนี้ก็เป็นชื่อพระราชทานจากท่านกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับท่านได้พระราชทานนามให้ชื่อสุทธาเวชเนี่ยเดิมมาชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์นะครับแล้วก็ท่านพระราชทานนามให้ว่าสุทธาเวชคือการแพทย์อันดีงามขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานนะกระปังแหงมนะครับ เจ้านายปูน